ไว้ตีไว้ทำไงวะนี่ดูตัว9 โลอ่ะเห็นยังว่า9 โลยังแมงเยกเลยเนี่ยมันตึงแล้วเดี๋ยวกูได้3 พอดีแล้ววันนี้ไมเคิลอะไรไมเคิลเหรออะไรของไมเคิล ไอ้โอ้ย สนุกมากไหมเนี่ยพวกเธอ เดี๋ยวผมจะมีเต็งกันอีกเส้นนึง ยังเพิ่มอีกเหรอ ได้แล้ว เพิ่ม